สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนรักเครื่องบินบังคับวิทยุทุกคนนะครับวันนี้จะมาเฟิร์สไฟลท์เครื่องบินซูเปอร์ดีแคทลอนที่ผมทำไว้นะครับลำนี้เป็นเครื่องบินไฟฟ้านะทำจากโฟมทั้งลำเลยนะครับลำตัวเป็นโฟมบอร์ด5มิลนะครับเป็นโฟมบอร์ดชนิดเคลือบนะครับส่วนปีกนะครับผมใช้โฟม 3A นะครับทุกขั้นตอนเนี่ยเป็นงานมือล้วนๆเลยนะส่วนลำนี้นะครับก็เป็นลำแรกที่ผมได้ทำคุณผู้ชมผมทำแม้กระทั่งซุ้มล้อของเขาเลยนะครับซุ้มล้อนะครับผมใช้โฟม 3A ที่ใช้ทำปีกเครื่องบินเนี่ยเหลาเป็นที่ครอบล้อนะครับแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายให้เรียบเลยนะครับส่วนด้านล่างนะครับเราก็ขุดโฟมคุณผู้ชมเราจะขุดเพื่อใส่ล้อเข้าไปแบบนี้นะครับส่วนการติดตั้งนะครับผมใช้กาวร้อนแปะเลยคุณผู้ชมเพราะว่าซุ้มล้อของเราเนี่ยทำสีด้วยสติกเกอร์นะครับก็เลยแปะซุ้มล้อเข้ากับขาล้อเครื่องบินเลยนะครับนี่ครับให้ฟังเสียงดูนี่ฮะแข็งเลยนะครับเป็นโฟม 3A ส่วนขาล้อที่ผมใช้นะอันนี้เป็นขาล้อสำหรับเครื่องบินน้ำมันไซส์ 25คุณผู้ชมมันจะมีความแข็งเลยนะครับเป็นขาล้ออลูมิเนียมแล้วก็อัดเข้าไปด้านในแบบนี้นะครับก็คือว่าเราจะทำโครงเครื่องบินก่อนนะแล้วก็ใส่ล้อให้เสร็จเลยครับแล้วก็ปิดด้านนอกแบบนี้นะครับมันก็จะโผล่ออกมาแบบนี้คุณผู้ชมส่วนสีที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นสีของสติกเกอร์นะครับเอาสติกเกอร์แปะเลยเครื่องบินบังคับซูเปอร์ดีแคทลอนลำนี้นะครับปีกยาว1เมตร18เซนติเมตรนะครับเป็นความยาวที่เราปริ้นแบบออกมาทาบเลยส่วนชุดไฟนะครับหรืออุปกรณ์ด้านในเนี่ยก็จะมีมอเตอร์ 1,400 kV นะครับใบพัด8นิ้วแบตเตอรี่3เซลล์นะครับเซอร์โวทั้งหมด4ตัวสปีดที่ใช้ก็เป็นสปีด40แอมป์ธรรมดาทั่วไปเลยลำนี้ก็เป็นงานมือทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้ใช้เครื่อง CNC หรือว่าอะไรใดๆประกอบเลยคัตเตอร์ล้วนๆนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปบินกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวฝนตกอีกนะครับไปเดี๋ยวผมจะพุ่งขึ้นเลยแล้วกันนะครับรอบนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันคล้ายๆว่ามันต้องวิ่งยาวๆนะครับแล้วถนนเราไม่ได้นะผมจะลองพุ่งขึ้นดูนะครับโอ้ยทันไหมทันอีกรอบนึงอันนี้เราบินกันประมาณ 50% เองนะครับเนี่ยบินแค่เบาๆนะครับทำมาใกล้กว่านี้นิดนึงถือว่าสำเร็จนะคุณผู้ชมนะกับแบบแปลนเครื่องบินตัวนี้นะครับเครื่องบินซูเปอร์ดีแคทลอนนะครับล่อนดีมากเลยอันนี้เป็นแอร์ฟอยล์ของเขาเลยนะเป็นแอร์ฟอยล์ที่ผมตัดตามแบบเลยนะครับบินชิลมากคุณผู้ชมชิลจริงนะฮะบินอย่างชิลเลยดูสิครับถึงไหมมันจะไม่เข้าป่าอ้อยนะโอ้ยดูมีแต่หญ้าโอเคไม่มีรอยเลยนะครับนี่ปกติทุกอย่างเลยเปียกน้ำไม่หน่อยนะครับไปไว้นี้โคตรประทับใจเลยจริงนะครับถ้าใครอยากได้แบบตัวนี้นะไปโหลดได้เลยนะครับอยู่ในคอมเมนต์แรกคุณผู้ชมผมจะทิ้งเอาไว้ให้แล้วกันนะสำหรับเครื่องบิน
เปอร์ดีแคทลอนลำนี้นะครับบินอย่างชิลเลยอ่ะโอเคนะครับวันนี้ไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมนะครับยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคุณผู้ชมนะถ้าใครอยากได้แบบของเครื่องบินซูเปอร์ดีแคทลอนลำนี้นะครับก็ให้ไปโหลดที่คอมเมนต์แรกได้เลยคุณผู้ชมตัดตามแบบได้เลยนะครับสำหรับเครื่องบินลำนี้เนาะบินดีครับผมแต่ว่าเวลาหา CG เนี่ยถ่วงหัวนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่า CG ที่เขาให้มาเนี่ยหัวเขามันจะเบานิดนึงนะครับเราก็ขยับแบตขึ้นมาข้างหน้านิดนึงแล้วกันเนาะถ้าใครทำเล่นนะครับแต่ประกอบแล้วสวยจริงๆคุณผู้ชมนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ